วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูแซ่บๆมาฝากกันค่ะนั่นก็คือเมนูยำปูอัดค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะจะทำเป็นเมนูทานเล่นหรือว่าจะทานแบบจริงจังเลยก็ได้เราจะใช้ส่วนผสมที่เป็นแบบปูอัดแบบปูอัดจริงๆอ่ะที่มันอร่อยใช่ไหมแล้วมีส่วนผสมแบบวาซาบิเข้ามาด้วยถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำยำปูอัดกันค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะปูอัดค่ะเอามาตัดให้เป็นเฉียงๆแบบนี้นะคะหรือว่าจะตัดตรงก็ได้ค่ะเห็ดชิเมจิขาวมะเขือเทศค่ะหอมใหญ่สไลด์ขึ้นช่ายต้นหอมพริกขี้หนูค่ะวาซาบิน้ำตาลทรายน้ำมะนาวและน้ำปลาค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะแนนจะเอาเห็ดนะคะเห็ดชิเมจิเนี่ยซื้อมาเอามาลวกเลยก็ลวกให้มันสุกแต่ว่าของทุกอย่างเราพร้อมอยู่แล้วไม่ต้องลวกนะคะปูอัดก็ไม่ต้องลวกสามารถทานได้เลยค่ะแต่ถ้าหากใครชอบร้อนๆก็สามารถนำมาลวกได้แต่ว่าอย่าลวกนานนะเอาลงแล้วก็แบบขึ้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวทิ้งไว้นานแป้งมันจะเละมันจะยุ่ยนี่ก็แค่ลวกให้สุกแค่นั้นเองค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวยำปูอัดกันนะคะเมื่อกี้เราลวกเห็ดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาดูถึงตัวน้ำยำนะคะอันนี้ก่อนละกันน้ำปลาค่ะน้ำตาลทรายคนให้น้ำตาลทรายละลายน้ำมะนาวค่ะพริกขี้หนูอันนี้ความเผ็ดตามชอบได้เลยนะคะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยมากน้อยก็ใส่หมดก็วาซาบิค่ะถ้าหากใครไม่ชอบทานวาซาบิอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบแต่อันนี้มันจะออกแบบญี่ปุ่นนิดๆผสมไทยคนให้เข้ากันนะคะนี่เมื่อน้ำตาลแล้วก็วาซาบิละลายนะแล้วก็ใส่หอมใหญ่มะเขือเทศค่ะอันนี้มะเขือเทศนะก็ซื้อมะเขือเทศราชินีแล้วก็มาหั่นครึ่งแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าหากจะใช้เป็นแบบมะเขือเทศธรรมดาก็ได้ค่ะแล้วแต่ความสะดวกก็เห็ดนะคะขึ้นช่ายหน่อยก็ทำเหมือนยำปกติเลยแต่เราก็แค่เพิ่มวาซาบิลงไปแค่นั้นเองค่ะมันจะได้ทานคู่กับปูอัดของเราสำหรับปูอัดนะคะใครจะหั่นเป็นแบบแท่งธรรมดาเป็นชิ้นเล็กๆหรือว่าจะเป็นดึงออกมาเป็นฝอยๆก็ได้ตามสะดวกเลยนะคะอันนี้ไม่ว่ากันทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าหากใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะเป็นเมนูทานเล่นหรือว่าทานจริงจังก็ได้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ